สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาสูตรเค้กนัวๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะท็อปปิ้งด้วยช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวก่อนไปดูนะคะสำหรับเค้กนะคะเย็นสูตรนี้นะคะก็ก่อนไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะทำในส่วนของซอสช็อกโกแลตขั้นแรกเราจะใช้นมอัลมอนด์กันก่อนค่ะตามด้วยผงโกโก้นะคะและตามด้วยนะคะสารแทนความหวานและตามด้วยเกลือค่ะและสุดท้ายเซนทันกัมค่ะคนส่วนผสมนะคะด้วยตะกร้อมือนะคะจนไม่เป็นฝุ่นแป้งเลยค่ะหลังจากนั้นนำขึ้นไฟนะคะโดยที่เราจะก้องคนตลอดเวลานะคะเพื่อไม่ให้มันนอนก้นนั่นเองค่ะซึ่งลักษณะการใช้ไฟเราจะใช้ไฟนะคะกลางค่อนข้างแรงนะคะหลังเสิร์ฟนะคะไม่ว่าจะไปราดขนมเค้กจะใช้ไข่ไก่1ฟองค่ะตีไข่ไก่นะคะกับสารแทนความหวานอีก1ช้อนชาค่ะให้เข้ากันนะคะจนไข่เปลี่ยนสีค่ะหลังจากนั้นใส่แป้งอัลมอนด์ลงไปนะคะจำนวน2ช้อนโต๊ะค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะและตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะและตามด้วยนมอัลมอนด์คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราจะไปคล้ายกระทะแบบนี้กันโดยที่เราจะใช้น้ำมันทาลงไปก่อนนะคะหลังจากนั้นเทลงไปค่ะและกลิ้งนะคะเหมือนกับไข่และไส้ของเรานั่นเองค่ะกลิ้งให้ทั่วๆนะคะมันก็จะได้เป็นแผ่นบางๆแล้วหลังจากนั้นนะคะปิดฝานะคะทอดด้วยไฟต่ำๆเลยนะคะแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าขอบเนี่ยจะต้องเลาะออกนะคะขอบจะแข็งๆหลังจากนั้นเราเอาออกมาค่ะพักให้เย็นเลยค่ะระหว่างนั้นเราไปตีวิปปิ้งครีมกันเลยค่ะเราจะใช้วิปปิ้งครีมนะคะแบบนี้นะคะใส่ลงไปในถุงเลยค่ะรอไปบีบกันเลยค่ะเสร็จแล้วเราเริ่มมาบีบกันนะคะให้เป็นวงกลมแบบนี้ก่อนค่ะและจับกล้วยหอมใส่ตรงกลางค่ะหลังจากนั้นเราวิปปิ้งครีมนะคะทับไว้อีกค่ะทับไปนะคะแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะค่อยๆนะคะประคองมาอย่างนี้นะคะให้เป็นทรงในลักษณะอย่างนี้ค่ะจับน้องเข้าตู้เย็นค่ะทิ้งไปประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเรามาค่ะเป็นไงมั่งคะแค่ราดท็อปปิ้งแบบนัวๆแบบนี้นะคะก็อร่อยแล้วค่ะลองไปทำกันดูนะคะใช้เวลาทำไม่นานค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ